สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกครอบครัว PFD 2025ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสุขภาพดีวัย 40 บวกซีซั่น 2 ผม PFD 2025รับหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมทางในการดูแลสุขภาพของพวกเราเหมือนเดิมครับ ถ้าซีซั่นแรกคือการปูพื้นฐาน ซีซั่นที่ 2 นี้ผมอยากจะพาพวกเราดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่แค่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ต้องเข้าใจว่าทำไปทำไม และทำอย่างไรให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจริงๆ โดยเฉพาะในวัยที่เลข4นำหน้าแบบนี้ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าร่างกายเราตอนนี้เหมือนเครื่องยนต์ที่เริ่มรวน ขับมานานหลาย10 ปี จู่ๆก็กินน้ำมันมากกว่าเดิม เร่งไม่ค่อยขึ้น แถมบางทีมีควันดำออกมาอีกต่างหาก สิ่งที่คุณเคยทำแล้วได้ผลตอนอายุ 20 หรือ 30 ไม่ว่าจะเป็นการอดข้าวเย็นนิดหน่อย หรือไปวิ่งสักรอบ2 รอบแล้วพุงยุบ พอมาถึงวันนี้วิธีเดิมๆเหล่านั้นกลับใช้ไม่ได้ผล ซ้ำร้ายบางทีกลับทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น โทรมลงและเครียดกว่าเดิม ผมจะพาคุณไปทำความเข้าใจเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการซ่อมเครื่องยนต์ที่ชื่อว่าร่างกายของเรา เครื่องมือที่ไม่ได้มาจากการซื้อหา แต่มาจากการเรียนรู้ที่จะหยุด เครื่องมือที่เรียกว่า intermittent fasting หรือ IF ครับ แต่วันนี้เราจะไม่คุยเรื่อง IF แบบผิวเผินที่ว่าอดกี่ชั่วโมงกินกี่ชั่วโมงเพราะนั่นเป็นแค่เปลือกนอก วันนี้เราจะคุยกันถึงกลไกทางชีววิทยาที่เกิดขึ้นจริงในร่างกายคุณเมื่อคุณเว้นช่วงการกิน เราจะคุยถึงวิธีจัดการกับความหิว การเลือกอาหารที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้การอดของคุณสูญเปล่า และที่สำคัญที่สุดคือจิตวิทยาของการทำ IF ในวัยผู้ใหญ่ที่มีภาระหน้าที่และความเครียดเป็นส่วนประกอบหลักของชีวิต เตรียมน้ำเปล่าหรือกาแฟดำมาจิบ เตรียมสมุดปากกามาจด แล้วปล่อยใจให้สบายครับ เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่โลกภายในร่างกายของเราเอง มาเริ่มกันที่ส่วนแรกครับ ทำไมวัย 40 plus ถึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ และทำไม IF ถึงไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด หลายคนเข้าใจผิดว่าพออายุเยอะขึ้น เราอ้วนง่ายเพราะเราขี้เกียจออกกำลังกาย หรือเพราะเรากินเยอะขึ้น จริงๆ แล้วนั่นเป็นแค่ส่วนน้อยครับ สาเหตุหลักที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์และฮอร์โมน เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัย 40 ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เรากำลังเผชิญกับพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน สำหรับผู้หญิงคือช่วงก่อนหมดประจำเดือนหรือ perimenopause ที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเริ่มสวิงเหมือนรถไฟเหาะ ส่วนผู้ชายระดับเทสโทสเตอโรนก็ค่อยๆลดลงเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อมวลกล้ามเนื้อที่ลดลง และระบบเผาผลาญพื้นฐานหรือ BMR ที่ทำงานช้าลง แต่ตัวการสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้พวกเราโฟกัสไม่ใช่ฮอร์โมนเพศครับ แต่เป็นฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน ลองจินตนาการว่าตลอด 40 ปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่คุณกิน ร่างกายจะหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อทำหน้าที่เหมือนกุญแจ เปิดประตูเซลล์ เอาน้ำตาลเข้าไปเผาผลาญเป็นพลังงาน แต่ด้วยวิถีชีวิตยุคใหม่ที่เรากินกันตลอดเวลา กินแป้ง กินน้ำตาล กินจุบจิบตั้งแต่เช้ายันดึก เราใช้งานกุญแจดอกนี้บ่อยเกินไปจนรูกุญแจมันหวานครับ นี่คือภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลินหรือ insulin resistance ซึ่งคนวัย 40 plus ส่วนใหญ่เป็นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเซลล์ดื้อต่ออินซูลิน น้ำตาลก็เข้าเซลล์ไม่ได้ ร่างกายก็ยิ่งหลั่งอินซูลินออกมามากขึ้น ผลที่ตามมาคืออินซูลินที่ท่วมท้นอยู่ในกระแสเลือด จะส่งสัญญาณบอกร่างกายว่า นี่คือเวลาเก็บสะสมไขมัน ห้ามเผาผลาญไขมันเก่าๆเด็ดขาด นี่คือคำตอบว่าทำไมคุณกินน้อยลงแล้วแต่พุงยังอยู่ ทำไมออกกำลังกายแทบตาย ไขมันหน้าท้องไม่กระดิก เพราะตราบใดที่อินซูลินยังสูงอยู่ ประตูห้องเก็บไขมันของคุณถูกล็อกตายครับ และนี่คือจุดที่ IF เข้ามาเป็นพระเอกครับ การทำ intermittent fasting ไม่ใช่การลดแคลอรี่ แต่เป็นการลดช่วงเวลาที่อินซูลินหลั่งออกมา เป้าหมายสูงสุดของ IF คือการทำให้ระดับอินซูลินในเลือดลดต่ำลงมากพอ และนานพอที่จะทำให้ร่างกายยอมปลดล็อกประตูห้องเก็บไขมัน แล้วดึงไขมันสะสมเก่าๆที่พุงที่ต้นขาออกมาใช้เป็นพลังงาน มากกว่านั้นในวัย 40 plus เราต้องการการซ่อมแซมครับ ร่างกายเรามีความเสียหายสะสมระดับเซลล์มากมาย เมื่อเราทำ IF นานพอ ร่างกายจะเข้าสู่กระบวนการหนึ่งที่มหัศจรรย์มาก เรียกว่าออโตฟาจีแปลเป็นไทยง่ายๆว่าการกินตัวเอง แต่มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ มันคือการที่เซลล์ที่แข็งแรงทำความสะอาดตัวเองโดยการกำจัดโปรตีนที่เสื่อมสภาพกำจัดขยะในเซลล์แล้วรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ นี่คือกระบวนการชะลอวัยที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดที่ธรรมชาติให้มา และมันจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อเราอยู่ในสภาวะฟาสติ้งเท่านั้นครับ ดังนั้นถ้าคุณอายุ 40 บวก แล้วยังใช้วิธีกินมื้อเล็กๆ 5-6 มื้อต่อวัน
เพื่อกระตุ้นการเผาผลาญตามทฤษฎีเก่าๆคุณกำลังเดินผิดทางครับเพราะคุณกำลังกระตุ้นอินซูลินตลอดทั้งวันร่างกายไม่มีโอกาสได้พักไม่มีโอกาสได้ซ่อมแซมและไม่มีโอกาสได้ใช้ไขมันเก่าเลยตอนนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าทำไมต้อง IF ทีนี้เรามาลงลึกในส่วนที่ 2 กันครับคือวิธีการหรือ The Mechanics of IF ทำยังไงให้ได้ผลและปลอดภัยสำหรับวัยเราสำหรับมือใหม่หรือใครที่เคยลองแล้วล้มเหลวผมขอให้ลืมสูตรโหดๆอย่าง20/4หรือ1 meal a day ไปก่อนครับสำหรับวัย40บวกความเครียดคือศัตรูถ้าคุณหักโหมร่างกายจะเครียดและฮอร์โมนคอร์ติซอลจะพุ่งซึ่งคอร์ติซอลนี่แหละจะทำให้คุณเก็บไขมันหน้าท้องหนักกว่าเดิมจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือ 12/12 ครับกิน12ชั่วโมงพัก12ชั่วโมงนี่คือขั้นต่ำที่สุดที่มนุษย์ควรทำเพื่อให้ตับอ่อนได้พักมันง่ายมากครับเช่นมื้อแรก7โมงเช้ามื้อสุดท้ายจบก่อน1ทุ่มหลังจากนั้นคือช่วงพักทำแบบนี้ให้ชินให้ร่างกายปรับนาฬิกาชีวิตใหม่เมื่อคุณเริ่มชินกับ 12/12 แล้วค่อยๆขยับครับอาจจะเป็น 14/10 แล้วค่อยไปสู่เป้าหมายมาตรฐานคือ 16/8 ซึ่งเป็นจุดที่งานวิจัยหลายชิ้นบอกว่าเริ่มได้ประโยชน์เรื่องการเผาผลาญไขมันและการซ่อมแซมเซลล์อย่างชัดเจนแต่สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขชั่วโมงคือสิ่งที่คุณทำในช่วง fasting และช่วง eating ครับมาดูช่วง fasting หรือช่วงอดกันก่อนกฎเหล็กคือห้ามมีแคลอรี่และห้ามกระตุ้นอินซูลินหลายคนตกม้าตายตรงนี้ครับกาแฟใส่นมแค่นิดเดียวลูกอมเม็ดเดียวหรือแม้แต่เครื่องดื่ม0แคลอรี่บางชนิดที่ใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็อาจจะไปกระตุ้นการตอบสนองของอินซูลินในบางคนได้ถ้าเป้าหมายของคุณคือการลดไขมันและซ่อมแซมเซลล์ให้ได้ผลสูงสุดปลอดภัยที่สุดคือน้ำเปล่ากาแฟดำไม่ใส่อะไรเลยและชาที่ไม่ปรุงแต่งครับอีกเรื่องที่คนวัย40บวกมักมองข้ามในช่วงฟาสติ้งคือเกลือแร่ครับเมื่ออินซูลินลดต่ำลงไตของเราจะขับน้ำและโซเดียมออกไปมากกว่าปกติทำให้หลายคนรู้สึกปวดหัวอ่อนเพลียหน้ามืดหรือที่เรียกว่าคีโตฟลูวิธีแก้ง่ายนิดเดียวครับคือการเติมเกลือแร่กลับเข้าไปดื่มน้ำผสมเกลือชมพูหรือเกลือทะเลเล็กน้อยจิบระหว่างวันจะช่วยให้คุณสดชื่นและผ่านช่วงเวลาอดไปได้ง่ายขึ้นเยอะครับทีนี้มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดจุดที่เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการทำ IF เลยทีเดียวนั่นคือมื้อแรกหลังจากออกจากการอดหรือ breaking the fast ลองจินตนาการว่าร่างกายคุณไม่ได้เจออาหารมา16ชั่วโมงเซลล์ต่างๆกำลังหิวโหยและพร้อมจะดูดซึมทุกอย่างที่คุณป้อนเข้าไปถ้ามื้อแรกของคุณคือโดนัทข้าวขาหมูจานยักษ์หรือกาแฟหวานๆแก้วโตสิ่งที่เกิดขึ้นคือระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนจรวดอินซูลินก็จะถูกอัดฉีดออกมาอย่างมหาศาลเพื่อจัดการกับน้ำตาลเหล่านั้นผลคืออะไรรู้ไหมครับร่างกายคุณจะเปลี่ยนจากโหมดเผาไขมันกลับไปสู่โหมดเก็บไขมันทันทีแถมยังรุนแรงกว่าเดิมด้วยคุณจะรู้สึกง่วงนอนอย่างหนักหลังจากนั้นไม่นานและที่แย่ที่สุดคืออีก2ชั่วโมงต่อมาคุณจะหิวโหยอย่างรุนแรงเพราะน้ำตาลในเลือดตกลงอย่างรวดเร็วนี่คือวงจรอุบาทที่ทำให้หลายคนบอกว่าทำ IF แล้วตะบะแตกและมื้อแรกที่ดีควรเป็นอย่างไรสำหรับวัย40+มื้อแรกควรเป็นมื้อที่อ่อนโยนต่อระดับอินซูลินครับโครงสร้างที่ผมแนะนำคือโปรตีนคุณภาพดีบวกกับไขมันดีและผักใบเขียวโปรตีนสำคัญมากในวัยนี้เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อไขมันดีจะช่วยให้คุณอิ่มนานและไม่กระตุ้นอินซูลินมากนักส่วนผักใบเขียวให้ไฟเบอร์ที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลยกตัวอย่างเช่นเริ่มต้นด้วยไข่ต้มสัก2ฟองกับอะโวคาโดหรือปลาแซลมอนย่างกับสลัดผักน้ำใสหรือถ้าใครสะดวกเวย์โปรตีนก็เลือกแบบที่ไม่มีน้ำตาลทานคู่กับถั่วสักกำมือเก็บคาร์โบไฮเดรตไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องผลไม้หรือขนมปังโฮลวีตไว้ทานในมื้อถัดไปหรือทานหลังจากทานโปรตีนและผักไปแล้ว
วิธีนี้จะช่วยให้กราฟน้ำตาลในเลือดของคุณค่อยๆขึ้นอย่างเสถียรไม่พุ่งกระฉูดคุณจะอิ่มนานมีพลังงานคงที่และไม่โหยระหว่างวันครับเห็นไหมครับว่า IF ไม่ใช่แค่การดูนาฬิกาแต่คือศิลปะในการบริหารจัดการฮอร์โมนในร่างกายผ่านการกินและการหยุดกินตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับในส่วนต่อไปเราจะคุยกันเรื่องที่ท้าทายที่สุดของการทำ IF นั่นคือจิตใจและอุปสรรคต่างๆที่วัย 40+ ต้องเจอจิบน้ำสักนิดแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันครับยินดีต้อนรับกลับมาครับเรากำลังอยู่ในส่วนที่ 3 ของการเจาะลึก IF สำหรับวัย 40+ ซึ่งเป็นส่วนของ The Mind Game หรือเกมทางจิตใจครับผมเชื่อว่าหลายคนรู้ทฤษฎีหมดแล้วรู้ว่าต้องทำ 16/8 รู้ว่าต้องกินโปรตีน แต่พอถึงเวลาปฏิบัติจริงมันทำไม่ได้ เพราะความหิว ความอยาก ความเครียด และสังคมรอบข้าง อย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจใหม่คือความหิวครับ เราถูกสอนมาให้กลัวความหิว พอท้องร้องจ๊อกๆเราจะตกใจ คิดว่าร่างกายขาดพลังงาน ต้องรีบหาอะไรใส่ปาก แต่ความจริงแล้วความหิวในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่ใช่ความหิวที่แท้จริง แต่เป็นความหิวทางอารมณ์ หรือความอยากครับ ความหิวที่แท้จริงจะค่อยๆมา มันรอได้และกินอะไรก็อร่อย แต่ความอยากจะเกิดขึ้นทันทีทันใด และมักจะเจาะจงว่าอยากกินอะไร เช่น อยากกินชานมไข่มุก อยากกินเค้กชิ้นนั้น ในทางวิทยาศาสตร์ความหิวถูกควบคุมโดยฮอร์โมนที่ชื่อว่าเกรลินครับ เจ้าฮอร์โมนตัวนี้มันทำงานเป็นระลอกคลื่น มันจะหลั่งออกมาตามเวลาที่เราเคยกินข้าว พอถึงเวลาเที่ยงปุ๊บ มันมาแล้วทำให้เราหิว แต่ข่าวดีคือ ถ้าคุณไม่สนใจมัน ดื่มน้ำเปล่า หรือหากิจกรรมอื่นทำเบี่ยงเบนความสนใจ ผ่านไปสัก 15-20 นาที คลื่นความหิวนี้จะลดลงและหายไปเองครับ การทำ IF คือการฝึกให้เรามีสติรู้ทันความหิวครับ แยกให้ออกว่านี่คือร่างกายต้องการสารอาหารจริงๆ หรือเป็นแค่ความเคยชินของฮอร์โมน ถ้าคุณทนผ่านคลื่นลูกแรกไปได้ คลื่นลูกต่อไปจะเบาลงเรื่อยๆครับ อุปสรรคต่อมาที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับวัยทำงานคือความเครียดครับ วัย 40+ เป็นวัย The Bag แบกทั้งงาน แบกทั้งครอบครัว ความเครียดเรื้อรังจากกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเจ้าคอร์ติซอลนี้เมื่อเจอกับอินซูลิน มันคือคู่หูนรกแตกที่สั่งให้ร่างกายสะสมไขมันที่พุงโดยเฉพาะ ถ้าคุณเครียดจัดๆ นอนน้อย แล้วยังฝืนทำ IF แบบโหดๆ อดอาหารนานๆ ร่างกายจะเข้าใจว่ากำลังอยู่ในภาวะวิกฤต มันจะยิ่งหวงไขมัน ยิ่งลดการเผาผลาญ และอาจนำไปสู่ภาวะต่อมหมวกใต้ล้าได้ครับ ดังนั้นสำหรับวัย 40+ การนอนหลับคือการทำ IF ที่ดีที่สุดครับ ถ้าคืนไหนคุณนอนไม่พอ วันรุ่งขึ้นอย่าเพิ่งเคร่งครัดกับการอดมากนัก อนุญาตให้ตัวเองกินเร็วขึ้นได้ เพราะถ้าร่างกายเครียดจากการนอนไม่พอแล้ว คุณไปเพิ่มความเครียดจากการอดอาหารอีก มันจะพังกันไปใหญ่ การทำ IF จะได้ผลดีที่สุดเมื่อทำบนพื้นฐานของการพักผ่อนที่เพียงพอครับ อีกประเด็นคือสังคมและการเข้าสังคม เป็นเรื่องปกติที่วัยนี้จะต้องมีงานเลี้ยงสังสรรค์ มีมื้อเย็นกับครอบครัว ถ้าคุณทำ IF แล้วกลายเป็นคนเก็บตัว ไม่กล้าไปกินข้าวกับเพื่อนเพราะกลัวหลุดฟาสต์ ผมว่านั่นไม่ใช่สุขภาพดีที่ยั่งยืนครับ IF ควรปรับให้เข้ากับชีวิตเรา ไม่ใช่เราปรับชีวิตเพื่อ IF ถ้าวันนี้รู้ว่ามีนัดมื้อเย็น ก็แค่ขยับวินโดว์การกินไปเริ่มบ่ายๆแล้วจบดึกหน่อย หรือถ้าวันไหนหลุดจริงๆ กินเละเทะ ก็ไม่ต้องรู้สึกผิดครับ วันรุ่งขึ้นก็แค่กลับมาทำตามปกติ อย่าไปลงโทษตัวเองด้วยการอดให้หนักกว่าเดิม สุขภาพดีคือการวิ่งมาราธอนครับ การสะดุดก้อนหินก้อนเดียวไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ ในส่วนสุดท้ายนี้เรามาสรุปภาพรวมและมองไปที่กลยุทธ์ระยะยาวกันครับ การทำ IF ในวัย 40+ ไม่ใช่แค่ภารกิจลดน้ำหนัก 3 เดือนแล้วจบไป แต่มันคือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อให้เราแก่ไปอย่างมีคุณภาพ หลายคนกังวลว่าอายุเยอะแล้วทำ IF กล้ามเนื้อจะหายไหม คำตอบคือ ถ้าคุณทำถูกวิธีกล้ามเนื้อจะไม่หายครับ การทำ IF จะไปกระตุ้น growth hormone ซึ่งช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อด้วยซ้ำ แต่ข้อแม้คือในช่วงที่คุณกิน คุณต้องกินโปรตีนให้ถึง และที่สำคัญคือต้องมีการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน หรือเวทเทรนนิ่งควบคู่ไปด้วย ถ้าคุณแค่อดอาหารแล้วนั่งเฉยๆ กล้ามเนื้อหายแน่นอนครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ บางคนกังวลว่าทำแล้วจะไม่มีแรงสมองตื้อ ในช่วงแรกของการปรับตัวอาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะร่างกายเคยชินกับการใช้น้ำตาลเป็นพลังงานหลัก พอเปลี่ยนมาใช้ไขมัน มันต้องใช้เวลาจูนเครื่องยนต์หน่อย
แต่พอผ่านไปสัก 1-2 สัปดาห์ เมื่อร่างกายเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า fat adapted หรือใช้ไขมันเป็นเก่งแล้ว คุณจะพบว่าสมองคุณโลดแล่นกว่าเดิม มีสมาธิดีกว่าเดิม และมีพลังงานคงที่ตลอดทั้งวัน โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟหรือน้ำตาลเลยครับ สรุปส่งท้ายนะครับเพื่อนๆวัย 40+ ทุกท่าน ร่างกายเราในวันนี้ต้องการการดูแลที่ต่างไปจากวันวาน IF คือเครื่องมือที่ทรงพลังในการรีเซ็ตระบบการทำงานของร่างกาย คืนสมดุลฮอร์โมน และเปิดโอกาสให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง เริ่มจากง่ายๆ 12/12 ฟังเสียงร่างกาย ค่อยๆ ปรับ โฟกัสที่คุณภาพอาหารมื้อแรก ดื่มน้ำให้พอ นอนให้หลับ และอย่าเครียดกับมันจนเกินไปครับ อย่าลืมนะครับว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่การกลับไปเป็นหนุ่มสาวอายุ 20 แต่เป้าหมายของเราคือการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แข็งแรงที่สุด และมีความสุขที่สุดในวัย 40 50 60 และต่อๆไปครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงนาทีนี้ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมาดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและแชร์พอดแคสต์นี้ไปให้เพื่อนๆวัยเดียวกันที่คุณรัก เราจะสุขภาพดีไปด้วยกันครับ สำหรับซีซั่น 2 นี้ยังมีเรื่องราวสุขภาพที่น่าสนใจอีกเพียบรอคุณอยู่ แล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดหน้า สวัสดีครับ